สถานที่ถ่ายทำเรียกว่าไพลอตอันเนี้ยไพลอตนี้ก็คือแบบเราสองคนก็แอนอยู่เพราะว่าก็หนักก็เต็มที่ก็คือเราจะทำไพลอตเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดอยากจะให้ภาพของสิ่งที่เราคิดไว้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยก็คือโอ้โหเราถ่ายกัน2วันแต่เป็น2วันที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพเพราะว่าเราแบบมีย้ายโลเคชั่นแล้วเราก็มีทีมอาร์ตที่มาเนรมิตทางโกดังให้เป็นคุกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปถ่ายคือข้างในคุกเนี่ยไม่ใช่สถานที่คุกจริงเลยดังนั้นเราต้องบิวขึ้นมาใหม่ห้องขังห้องสืบสวนห้องน้ำห้องอาหารทุกอย่างเราต้องทำแบบคุกอิงขึ้นมาใหม่แล้วก็คอสตูมค่ะคอสตูมเราก็ต้องตัดชุดนะคะเอ็กซ์ตร้า50 คนทุกคนจะต้องมีชุดคอสตูมก็คือเป็นของคุกของเราแล้วก็มีป้ายชื่อใช่ไหมแล้วทุกคนโทนสีอาร์ตใดทุกอย่างเราทำใหม่หมดเลยเพื่อให้ดูแล้วมันเป็นโลกใหม่เนาะคนจะได้ไม่อิงถูกผิดตามกฎระเบียบที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างนี้ก็เป็นโลกหนึ่งของเราขึ้นมาใหม่คือมันเหมือนเป็นความตั้งใจเรา2 คนอยู่แล้วครับที่เราจะสร้างเรือนจำแห่งนี้ให้เป็นเรือนจำพิเศษสำหรับพวกเราหมายถึงว่ามันเป็นภาพในความคิดของเราที่จะไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาเป็นเรือนจำในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อิงกับของจริงแบบ 100% คอสของการที่ใช่มโหฬารอยู่คอสมหาศาลของการทำไพลอตเรื่องนี้นะคะแต่เราก็รู้สึกดีใจมากเพราะเราได้ทีมที่เก่งมากทีมที่มาช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องตากล้องผู้กำกับนะคะแบบทีมทุกคนก็คือเป็นทีมที่ทุกคนเป็นทีมมืออาชีพทุกคนเป็นทีมแบบทีมที่สร้างหนังจริงๆแล้วเขาก็สละเวลามาทำไพลอตอันนี้ให้เราก็รู้สึกดีใจมากๆที่ว่า My Media ได้คนเก่งมากๆมาร่วมงานด้วยและที่สำคัญเพลงประกอบเพลงประกอบจะพูดถึงเรื่องเพลงประกอบไม่ได้เพราะพี่เต๋อยกหูเพลงประกอบก็คือมันมีเพลงนึงที่ผมชอบมากครับเป็นเพลงของคุณ Gizzy Cafe และด้วยความที่เราเป็นแฟนเพลงของ Gizzy Cafe อยู่แล้วเราก็อยากได้เพลงนี้มากมาอยู่ในไพลอตตัวนี้นะครับก็เลยตัดสินใจทักไปหาพี่เล็ก Gizzy Cafe เลยซึ่งเขาก็ใจดีมากๆครับเขาก็เหมือนแบบมอบเพลงนี้มาให้ก็บอกกับเขาสัญญาว่าจะพยายามทำไพลอตตัวนี้และซีรีส์เรื่องนี้ให้แบบคู่ควรกับเพลงของพี่เล็กเราต้องทำให้ได้อะคือตอนนี้เราแบกความหวังของทุกคนเอาไว้ว่าเราต้องทำซีรีส์เรื่องนี้ให้ดีที่สุดจีนนะครับปราด รัตนศิลป์วิไลนะครับเป็นผู้กำกับของโปรเจกต์ Clarebell Pilot Series นะครับตอนแรกก็เครียดเนาะตอนมามันเยอะต้องถ่ายเยอะมากแล้วก็มีเซตใหญ่ๆมีการแสดงที่ต้องหนักหน่วงอยู่พอสมควรของวันนี้ก็แต่พอได้มาถ่ายครับก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนนักแสดงทุกคนเนาะทั้งเมเบิลทั้งแบงค์จีก็เก่งมากเก่งแล้วอิมเพรสมากครับพอทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วทุกคนแบบอินคอนโทรลกับคาแรคเตอร์ตัวเองมากทุกคนรู้จักตัวเองกันอย่างดีถึงแม้น้องๆอาจจะไม่ได้ประสบการณ์เยอะแต่รู้สึกว่าจากที่เห็นวันนี้ฮะก็คือทำได้ดีกันมากๆมีความตื่นเต้นมากเลยว่าเพราะรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเพราะมันเป็นการ treat genre girl love เนี่ยที่มันมีความมันเป็นไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเนาะที่ผมเห็นในทางที่อื่นเขาทำกันก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันมีความแบบความเป็นมนุษย์มีความอะไรที่มันมากกว่าสิ่งที่คนเขาคาดหวังกันกับจอนราคือเราอยากเล่าเรื่องของความรักของ2 คนในคุกในที่คนปกติไม่ได้อยากจะไปอยู่ที่นั่นเนาะแต่พอมันเป็นเรื่องความรักเนาะผมก็เลยอยากทำให้คุกเนี่ยมันมีความสวยงามมีความละมุนมีแอสเธติกที่ยูนิคไปกว่าหนังคุกที่เราจะเห็นทั่วๆไปที่จะมีความแบบเคลิบมีความน่ากลัวแต่พอรู้สึกว่าเราอยากจะเล่าเรื่องเนี้ยผ่านมุมมองของเบลที่เข้ามาตอนแรกมันก็มีความน่ากลัวแหละการเข้ามาในคุกอะไรใดๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วตัวละครได้พบกับความรักที่ในโลกจริงเขาไม่มีก็เลยรู้สึกว่าการเล่า feeling เนี่ยของตัวละครผ่านตัวภาพหรือ aesthetic ของภาพ
ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ซึ่งก็รอไปดูกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงสวัสดีครับผมไม้พาเลตครับตอนแรกเราก็ฟังเนื้อเรื่องทุกอย่างเราก็รู้สึกว่าแบบมันสนุกแบบสนุกแบบ surprisingly มากๆนะสำหรับผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีแล้วแบบเขาอ่ะพี่เต๋อเขาแบบเป็นคนเขียนบททุกอย่างเองด้วยเลยก็รู้สึกว่าเอาไว้อยากทำออกมาให้มันดีมากๆอยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นทั้งพี่เต๋อและพี่ใหม่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราอยากให้มันแบบดีที่สุดคือเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าภาพที่ตั้งแต่ตอนเราวางแผนจนมันเกิดขึ้นจริงอ่ะรู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างคล้ายซึ่งแต่ว่าสิ่งที่ไอ้รู้สึกว่าต่างมากที่สุดอ่ะที่เราเซอร์ไพรส์ที่สุดอ่ะคือตัวแสดงทุกๆแทบเยอะเลยอ่ะจริงๆแบบมากกว่าครึ่งแน่นอนอ่ะที่เรารู้สึกว่าแบบต่างจากที่เราคิดตอนแรกที่เราเห็นว่าแบบพอสจะเป็นแบบนี้ดีต้องเป็นแบบนี้แคลร์เบลก็ตามอ่ะมันมีแบบหลายๆคนรู้สึกว่านี่คือครั้งแรกของเขาแล้วเขาแบบเซอร์ไพรส์เราได้อ่ะพวกเรามีการทำการวาดบอร์ดด้วยก่อนจะมาถ่ายซึ่งมันก็คือการวาดแบบสิ่งที่เราจะถ่ายคร่าวๆอะไรเงี้ยแล้วดีมันเป็นเหมือนเป็นคนตัวใหญ่มาตลอดเลยอะตั้งแต่แรกอะในหัวเราอะนึกออกปะแล้วมันจะมีความเป็นแบบคนที่สามารถแบบแกล้งคนบูลลี่คนตัวใหญ่ๆแบบเป็นหัวโจกอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นน้องเขาแล้วแบบคืออันนี้คือความเซอร์ไพรส์อีกอย่างนึงด้วยว่าแบบจังหวะแรกเราก็แบบเฮ้ยน้องเขาตัวเล็กมากเลยนะเขาจะแบบเขาจะสู้ทุกคนได้เหรอเขาต้องเป็นหัวโจกของคุกนะนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากเลยแล้วมันได้ด้วยอ่ะแบบดูเป็นคนที่สามารถเป็นหัวโจกถึงแม้จะเป็นตัวเล็กกันนึกออกปะแล้วมันกลายเป็นแบบมันดีมากเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยผมว่าทุกคนทำได้ดีอย่างน่าตกใจทุกคนเลยนะคือเอ็นดูน้องมากค่ะน้องล้มคือด้วยความที่หนู ตัวใหญ่กว่าหนูก็น่าวิ่งเลยแล้วน้องพยายามคว้าตามคาแรคเตอร์น้องค่ะคือแบบจะเอามาให้ได้จะจับมาให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งน้องก็เกิดอุบัติเหตุล้มอะไรเงี้ยซึ่งน้องก็ร้องไห้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยแบบเอ็นดูน้องมากเพราะว่าน้องก็แบบรู้สึกผิดอ่ะน้องรู้สึกผิดกับหนูรู้สึกผิดกับทุกคนที่แบบว่าเหมือนฟิลน้องทำเสียงานอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าน้องก็ยังมาเล่นซีนที่แบบน้องยังไหวได้อยู่อ่ะคือคิดเก่งมากรู้สึกผิดมากๆเลยค่ะคิดรู้สึกว่าทำให้ทุกคนแบบเสียเวลากับตอนที่คิดแบบต้องปฐมพยาบาลอยู่อะค่ะก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของกองแล้วแบบคือมันคิดรู้สึกผิดค่ะจริงๆจบแล้วจะร้องไห้แล้วสุดทีเดียวครับภูมิใจพี่เวิร์นมากภูมิใจในตัวพี่เวิร์นมากใช่คือวันนี้พี่เวิร์นแบบต่อยแล้วพอมาเห็นแบบพี่เวิร์นทำถึงมากแบบมันตื้นตันมันภูมิใจมันแบบว่าหูนี่แบบพี่ถามเราหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองในมุมแบบที่ไม่ใช่เป็นแป้งจีอ่ะเป็นในมุมแบบเบลอ่ะคือแบบหูเขาแบบยอมเจ็บขนาดนี้ยอมอะไรขนาดนี้เพื่อที่แบบคนรักก็คือเราอ่ะต่อยแล้วต่อยอีกต่อยแล้วต่อยอีกเอากะให้ตายอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาแบบตัวแขนนี่ค่อนข้างโหดมากโหแบบทำให้ตอนนี้คือแขนไม่มีแรงค่ะเพราะทุ่มสุดตัวแล้วก็เลือดคือแบบหัวแบบเหนียวมากจนไปสระผมมาค่ะถึงกลับมาได้สภาพนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นเอาจริงๆนะหนูรู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยในตัวแค่แบบในชีวิตประจำวันอะเราไม่ได้ใช้อะแล้วพอแบบเหมือนเราเอาจุดนั้นในตัวเราออกมาใช้มันก็เหมือนแบบระเบิดออกมาก็คือแบบโอ้โหพอชเนี่ยแบบต้องมาดึงเราออกจากฉากออกจากการต่อสู้ใช่ไหมคะเพราะเขาเป็นผู้คุมเรานี่ก็คือต้องแบบขัดขืนอย่างรุนแรงเพื่อไม่ให้แบบก็ฉันจะต่อยก็ฉันจะฆ่ามันอะไรเงี้ยบาเบลก็เลยโดนกึกไป1 ดอกอย่างนี้เลยค่ะแล้วแบบอุ้ยจำได้ว่าแรงมากเพราะเราแบบสู้สุดตัวเพราะเราจะออกอะไรเงี้ยเข้าฉากกับแคร์แล้วครับโอ้ยห้ามยังไงก็ไม่อยู่ครับดิ้นเหลือเกินผมคุมเนี่ยยังแบบต้องใช้แรงเยอะมากเพราะแคร์นี่ก็คือแบบอยากที่จะต่อยอย่างเดียวบ้าอย่างเดียวผมนี่ต้องแบบงัดแรงกายแรงใจในการแบบล็อกเพื่อไม่ให้แบบไปต่อยต่อเนาะสุดๆจริงครับเล่นกับแคร์เนี่ยบ้าสมใจจริงๆครับ